ครับเขากันวันนี้ครับเขานอกบ้านครับมื้อนี้เนี่ยครับนี่ก้อยครับมื้อนี้มากินก้อยผมเผ็ดลองเบิ่งเอานะว่าแซ่บบ่เนาะมีเนื้อย่างนะครับนี่เอิ้นหยังบุนี่กุ้งหยังบุนี่กุ้งพ่นเขานะก้อยครับก้อยเนื้อแซ่บเลยครับเนื้อย่างก้อยผมเผ็ดกินน้ำกันลองเบิ่งครับมีออมอีกออมครับออมโอ้ยหมูแซ่บนะโจ๊กข้าวเหนียวปั่นครับโจ๊กข้าวเหนียวปั่นแล้วจับเกี๊ยว